มันทำให้ไปค่อนข้างเกิดความกลัวกับการใช้ชีวิตของไปเองมากกว่าแล้วก็หลายๆครั้งที่ไปเริ่มมีความรู้สึกว่าพอเราได้ยินรายละเอียดเราควรจะพูดให้ลึกกว่านี้ไหมเผื่อเขาจะได้ระวังกันมากกว่านี้หรือเราไม่ควรจะพูดอะไรเลยมันขัดแย้งกับตัวเองหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้หลังจากนี้ครับหมอปลายมันจะมีเรื่องของโครงสร้างอะไรที่มันซุดมันถล่มอีกไหมหมอปลายมันจะมีปัญหาให้วิ่งอีกแต่มันจะเป็นตึกที่เตี้ยกว่าเดิมใช้คำว่าศูนย์ขึ้นต้นศูนย์ขึ้นต้นใช้คำว่าศูนย์มันจะมีน้ำท่วมไหมครับหมอปลายน้ำท่วมมีจังหวัดที่ไม่ควรท่วมก็มีวงการนักแสดงผู้มีอิทธิพลนักการเมืองจะมีใครที่มีโอกาสเข้าไปในเรือนจำอีกไหมครับอยู่ดีๆมันขึ้นวงการสีส้มขายยามีโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นจริงนะครับสงครามระหว่างประเทศเพื่อนบ้านจากที่ปายส่องดูณเวลานี้มันมีหนึ่งคนที่ช่วยได้ท่านยมท่านได้บอกไหมครับว่าสิ่งมีชีวิตนอกโลกเนี่ยมีอยู่จริงดินบ้านสุดห้างสุดโรงแรมสุดตึกสุด after shock ก็พื้นที่มันจะสั่นแล้วบ้านมันก็จะเริ่มหลาววันนี้รายการเรื่องนี้ต้องรู้ครับอยู่กับบุคคลที่เชื่อว่าหลายคนครับน่าจะเฝ้ารอครับว่าเขาจะทำนายอะไรเขาจะพูดอะไรเพราะทุกสิ่งที่พูดออกมาครับล้วนส่งผลต่ออนาคตทั้งสิ้นครับตอนนี้ผมอยู่กับหมอปลายพายกระซิบสวัสดีครับหมอปลายครับต้องบอกว่าระยะหลังมาเนี่ยหลายคนเห็นหมอปลายมากขึ้นเพราะว่ามีการแชร์เรื่องราวของหมอปลายโดยเฉพาะที่เพิ่งแผ่นดินไหวล่าสุดกลายเป็นว่าคำทำนายของหมอปลายเนี่ยมันตรงมากๆหมอปลายรู้สึกยังไงครับที่คำทำนายที่เราพูดไว้เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆมันไม่ได้ภูมิใจมันไม่ได้รู้สึกดีแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันทำร้ายอะไรเราขนาดนั้นแต่มันทำให้ไปค่อนข้างเกิดความกลัวกับการใช้ชีวิตของไปเองมากกว่าแล้วก็หลายๆครั้งที่ไปเริ่มมีความรู้สึกว่าพอเราได้ยินรายละเอียดเราควรจะพูดให้ลึกกว่านี้ไหมเผื่อเขาจะได้ระวังกันมากกว่านี้หรือเราไม่ควรจะพูดอะไรเลยมันขัดแย้งกับตัวเองหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะในสิ่งที่หมอปลายได้ฟังจากท่านยมในตอนนั้นนะครับท่านบอกแบบนี้ไหมครับว่ามันจะมีถึงขั้นเสียชีวิตหรือว่าท่านบอกแค่เพียงว่าแค่แผ่นดินไหวเท่านี้คือตอนที่ท่านบอกนะเวลานั้นที่ระบุประเทศอะค่ะพอเห็นปุ๊บไปพูดแล้วไปไม่กล้าฟังต่อที่ไปถึงหัวล้อแบบกากให้มันหยุดไปอะเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเริ่มลึกแล้วเราก็ไม่อยากพูดอะไรไปมากกว่านี้เราไม่อยากรับรู้อะไรไปมากกว่านี้ปัดก็เลยตัดสารตรงนั้นออกซึ่งจริงๆเรารู้อยู่แล้วแหละว่าแผ่นดินไหวตึกถล่มขนาดนั้นมันต้องมีคนอยู่ในตึกที่อื่นชาวบ้านมันต้องมีอยู่แล้วหมอปลายครับพูดเอาไว้ว่าเศรษฐกิจปีนี้สุดหนักคนลำบากทั่วประเทศปีนี้ประชาชนจะเหนื่อยหนักทั้งปีภาษีหนี้ค่าของชีพโหดมากจะขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีเรื่องราวของภาษีที่เพิ่มขึ้นมีการจัดเก็บภาษีที่มากขึ้นหลายคนเริ่มแบบว่านำทรัพย์สินไปขายทอดทิ้งอะไรต่างๆคนที่หาเช้ากินข้ามอะไรต่างๆหรือทุกอาชีพเลยมันจะเดือดร้อนกันมากกว่านี้ไหมครับเดือดร้อนอีกค่ะยังไม่จบแค่นี้ค่ะมันยังต่อไปเรื่อยๆแล้วก็มาตรการอะไรที่บอกเยียวยาค่ะก็เยียวยาแค่บางกลุ่มอย่างนี้มันมีทางออกไหมครับหมอปลายถ้าแบบนี้หรือยังไงมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละเราหลีกหนีมันไม่ได้แน่นอนคือปายมองว่าปัจจัยแรกมันมาจากเศรษฐกิจของโลกอย่างที่2ภัยพิบัติมันจะเกิดขึ้นอีกอย่างที่3ก็คือเรื่องของการศึกษาคนไม่พออย่างที่4คือความที่จะต้องใช้คำว่ามนุษยชาติเราต้องช่วยประเทศเพื่อนบ้านมันเลยทำให้บ้านเราเนี่ยสุดหนักกว่าเดิมเราอาจจะเอาเงินไปช่วยหรืออาจจะรับเขามาให้มาอยู่มากขึ้นให้ความอิสระเขามากขึ้นแต่ทีนี้คนไทยไม่มีที่อยู่ไม่มีที่ทำมาหากินแล้วก็การซื้อสมมุติว่าซื้อผักตลาดอาจจะแพงกว่าในห้างอะไรแบบนี้ค่ะมันกลายเป็นทุกอย่างมันจำกัดอยู่แค่คนแค่บางกลุ่มมันไม่มาถึงรากหญ้าไม่มาถึงพวกเรามันก็เลยเหมือนกับว่า
แล้วเราจะทำมาหากินอะไร คิดแต่จะขายของกิน ครับ ขายอะไรล่ะ มันก็ขายได้ซ้ำๆกันอยู่แบบเนี้ยค่ะเพราะมันไม่มีโอกาสใหม่เปิด หมอปลายใช้คำว่าหลังจากนี้มันจะมี after shock หลังจากนี้ครับหมอปลายมันจะมี ค่ะ เรื่องของโครงสร้างอะไรที่มันซุดมันถล่มอีกไหมหมอปลาย เราพูดถึงตึกก่อน อืม ตึกเนี่ยหลังจากนี้ ครับ มันจะมีปัญหาให้วิ่งอีก แต่มันจะเป็นตึกที่เตี้ยกว่าเดิมน่าจะเป็นใช้คำว่าศูนย์ขึ้นต้น แต่ศูนย์อะไรไม่รู้ ศูนย์ขึ้นต้น ใช้คำว่าศูนย์แล้วก็ตึ๊ดประมาณนี้ พอมันเป็นคำว่าศูนย์ผมก็อดจะนึกถึงที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานรัฐไหมหมอปลายพอมันเป็นคำแบบนี้มันจะไม่ค่อยเกี่ยวกับเอกชนเท่าไหร่ ไม่รู้ ไม่รู้แต่เป็นคำว่าศูนย์ ศูนย์ตึ๊ดประมาณ ใช่ กี่ชั้นหมอปลายพอจะบอกได้ไหม ไม่เกิน10 ไม่เกิน ประมาณ 10 นั้น ชั้ ใช่ค่ะ แล้วก็จะเป็นทรงแบบใหญ่ยาว อืม ใหญ่อย่างนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่ทีเนี้ยคือเขาไม่ได้ซุดแบบพวบนะ อืม เขาล้าวขอบหรือเสาบางต้นเนี่ยมันจะมีปัญหา อืม อันเนี้ยคือสิ่งที่ต้องเตรียมตัวหนี อืม ระวังก็ไม่รู้ว่าเขาจะระวังไหม อืม แต่คนที่ทำงานอยู่ที่นู่นอ่ะ ก็คือเตรียมช่องทางในการวิ่ง อืม น่าจะปลอดภัยกว่า กับอีกห้างหนึ่ง อืม อีกห้างหนึ่ง อืม ค่อนข้างเก่ามาก ชั้นบนเนี่ยน่าสร้างไม่เสร็จ ข้างล่างเนี่ยมีเปิดใช้บ้างแต่น้อยมาก ครับ ห้างเนี้ยก็มีเรื่องของน้ำหรือทำให้ข้างบนเนี้ยค่ะมันถล่มลงมาได้ อืม คือรับน้ำไม่ไหว ครับ อะไรแบบนี้ อันนี้ในกรุงเทพใช่ไหม อัน หมอ นี้ ป ใน ลาย แถบกรุงเทพ ในกรุงเทพนะ ใช่ ถ้าไม่ใช่กรุงเทพอ่ะหมอปลายมีไหมครับ ที่อยากจะเตือนให้ระวัง มันมีเรื่องไฟไหม้แต่อันเนี้ยไประบุไม่ได้ไปไม่รู้ว่าที่ไหน อืม แต่น่าจะแถบอีสานจังหวัดเจริญอืมอีสานจั ไม่ งหวัด แน่ เจ ใจ ริญ ได้แค่นี้จริงๆอีสานจังหวัดเจริญมีอยู่ไม่กี่จังหวัดเลย อืม อ่า ที่ ค่ะ จะเกิดไฟไหม้ แถวสี่แยกใกล้ แถวสี่แยก เป็นซอยนิดนึง แล้วก็ตรงนี้ไม่แน่ใจคล้ายๆกับโรงแรมหรือตึกอะไรสักอย่างนึงแต่มันก็สูงอยู่ อืม อะไรแบบนั้นก็ระวังเรื่องไฟ ประมาณช่วงเดือนไหนครับหมอปลาย ไม่ชัดจริงๆค่ะ ยังมองไม่เห็น ใช่ ไม่ ยัง ชัด ไม่ชัดใช่ อืม แต่ว่าเรื่องของแผ่นดินเริ่มแยกเนี่ยจะมีแน่นอน แต่เป็นช่วงปลายปี เรื่องของการเมืองแล้วกัน หมอปลายได้ทำนายทายทักเอาไว้ครับว่า ปีนี้เนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง จนถึง ค่ะ ขั้นผู้นำประเทศอาจจะอยู่ไม่ได้ ณปัจจุบันนี้ไปมองว่าทุกคนบอกไปต่อไม่ได้ แต่ทำไม อืม ความรู้สึกไปรู้สึกว่าต่อได้ ครับ แล้วก็ไม่ว่าจะโดนอะไรถาโถมแค่ไหนก็ยังต่อได้ เขาบอกว่ามันอาจจะมีโอกาสถึงขั้นรัฐประหารเป็นไปได้ไหมครับหมอปลาย ยังไม่เห็น อืม ปีที่แล้วเนี่ยยังเห็นคร่าวๆว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แต่ตอนนี้สิ่งที่ปาเห็นคือ แม้แต่ออกมาที่ถนนยังแทบจะไม่มีเลย ถ้ามีก็แทบจะไม่สำเร็จ ผู้นำที่เคยดึงคนออกมาได้ก็ทำไม่ได้ อืม ปาก็เลยไม่เห็นเรื่องของการนองเลือดการมีรถถังเลยไม่เห็น หมอปลายเคยเตือนเอาไว้ครับว่าในปีนี้มันจะมีน้ำท่วมใหญ่ อืม เชกเช่นเดียวกับปี 54 เลย แล้วก็มีการหยิบยกจังหวัดทางเชียงใหม่ขึ้นมา แล้วก็กรุงเทพ ระหว่างช่วงเดือนกรกฎาถึงพฤศจิกายน มันจะมีน้ำท่วมไหมครับหมอปลาย น้ำท่วมมี อืม น้ำท่วมมีจังหวัดที่ไม่ควรท่วมก็มีนะคะ แล้วก็เดือนพฤษภาก็มาอีกค่อนข้างเยอะไม่น้อย อืม ไม่น้อยเลย แต่ทีนี้เนี่ยช่วงฤดูฝนเนี่ยจะทำกันยังไง มันหนักอยู่ ฝนไม่พอโดนเรื่องภูเขาไฟอีก อันนี้พูดไม่ออกใช่ค่ะไม่ต้องขอใช้คำนี้ว่าไปก็ไม่รู้จะพูดยังไงจริง ๆ เพราะมันเห็นภาพแบบนั้น กรุงเทพอะครับหมอปลายมีโอกาสที่จะน้ำท่วม เป็น โอ้โห น้ำสีชาไทยด้วย น้ำสีชาไทยด้วย ใช้คำนี้นะปีเนี้ยคือน้ำสีชาไทยอะเยอะ ถึงขั้นปี 54ไหมหมอปลายที่ท่วมกันแบบ 2 เดือน 3 เดือน กรุ นาง น เทพไม่ค่ะ ๆ กรุงเทพรอด กรุงเทพร้อน ตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมาหมอปลายพูดถึงโรคระบาดใหม่ ที่มันจะมีการระบาด หมอปลายยกตัวอย่างว่าโรคนี้มันจะคล้ายๆกับ HIV มีการติดต่อกันที่ค่อนข้างรุนแรง รักษายากแล้วก็ค่ารักษาเนี่ยค่อนข้างสูง
แต่ว่ายังไม่มีการระบุว่ามันคือโรคอะไร แต่เพียงแต่มันคล้ายกับ HIV โรคนี้ยังมีการระบาดอยู่ไหมหมอปลายคือเท่าที่สื่อสารล่าสุดอะท่านบอกว่ามันคือการผสมกันระหว่างโรค HIV ไข้หวัดใหญ่กับโรคโบราณโรคโบราณแล้วก็เกิดจากเพศสัมพันธ์เป็นหลักเพราะฉะนั้นการรักษาอาจจะยากหน่อยก็คือรักษาตามอาการท้องเสียหนักท้องร่วงหนักอะไรแบบนี้หรืออยู่ดีๆมีผื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคันๆแทบนี้ก็จะมีปัญหาเยอะคือมันจะเป็นการผสมกันระหว่างไข้หวัดใหญ่แล้วก็อาจจะคล้ายๆกับ HIV นั่นแหละก็ไข้ลุมๆกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกว่าจะได้รู้อีกทีก็คืออาจจะแบบอาเจียนท้องร่วงท้องเสียอะไรแบบนั้นจริงๆพอพูดถึงโรคระบาดนี้ตอนนี้มันยังไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับหมอปลายแต่จริงๆสาธารณสุขเนี่ยก็เพิ่งมีการพูดออกมาว่าอาจจะมีการระบาดแต่เพียงยังไม่ได้เจาะจงแล้วก็อาจจะยังไม่แน่ใจว่ามีการจำแนกว่ามันเหมือนกับที่ผมถามหมอปลายหรือเปล่าแต่ก็อย่างที่หมอปลายบอกมันจะมีการผสมกันระหว่างไข้หวัดใหญ่มีอาการท้องเสียแบบนี้มันจะเกิดการระบาดที่รุนแรงไหมครับหมอปลายถามว่ารุนแรงไหมปลายมองว่ามันไม่ได้รุนแรงเหมือนโควิดแต่ว่ามันก็จะอยู่ในกลุ่มที่เราระบุกลุ่มอันตรายได้อะว่าคนกลุ่มนี้มีสิทธิ์มันเฉพาะกลุ่มเสี่ยงแต่กลุ่มเสี่ยงเนี้ยมันกระจายใกล้กรุงเทพและในกรุงเทพเยอะมากต่อมาครับหมอปลายเรื่องของโศกนาฏกรรมรุนแรงในประเทศไทยแต่หมอปลายเน้นย้ำเลยครับว่าปีนี้จะมีเรื่องใหญ่หลายครั้งเหมือนระเบิดลงมันจะมีโศกนาฏกรรมอะไรอีกไหมครับมันจะมีแบบเกือบทุกๆ2 เดือนเรื่องเกี่ยวกับไฟก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมก็คือความรู้สึกเนาะเหมือนจะมาเอาเงินจากประกันภัยเหมือนจะมาเอาเงินจากประกันภัยเหมือนเอาเงินคืนจากประกันภัยทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจแหละของมันเก่าแล้วก็เหมือนเขาก็ต้องมาจ่ายชดเชยในเรื่องอะไรพวกนี้มันมีเรื่องแบบนี้ค่ะอยู่เรื่อยๆแล้วก็ประมาณเลยว่าทุก2 เดือนที่จะมีข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ประมาณนั้นทุก2 เดือนจะเป็นเรื่องของไฟอย่างเดียวหรอหมอปลายหรือมีอย่างอื่นไหมครับอุบัติเหตุที่แบบบางทีไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดโอ้โหแต่มันเกิดไม่ค่อยเรื่องเรือชนกันก็จะเป็นต่างประเทศอันนี้ก็ประหลาดใช่ค่ะนอกนั้นก็ไอ้ที่อยู่บนฟ้าก็ไม่มีใครเสียหายยังไม่มีใครเสียชีวิตก็ไม่มีปัญหาอะไรครับหมอปลายพูดเรื่องของเหตุที่มันจะเกิดซ้ำๆทุก2 เดือนอาจจะเป็นเรื่องของไฟจะโดยตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีอันนี้ชวนให้ผมนึกไปถึงเรื่องสมัยโควิดที่มีการชดเชยกันจนบริษัทประกันบางแห่งเนี่ยถึงกับล้มละลายแบบนี้ถ้ามันเกิดแบบนี้บ่อยๆทุก2 เดือนอย่างที่หมอปลายบอกโดยความตั้งใจเนี่ยหรือไม่ตั้งใจเนี่ยมันจะมีล้มละลายอะไรกันอีกไหมครับหมอปลายยังไม่ล้มค่ะแต่ที่จะล้มเนี่ยมาจากน้ำท่วมมีประกันที่เกี่ยวกับน้ำหรือเปล่าเพราะช่วงน้ำเนี่ยจะมีบริษัทประกันที่อาจจะออกมาประกาศตัวหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่ไม่แน่ใจว่าประกาศว่าอะไรสิแต่มีการออกมาประกาศชี้แจงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกี่ยวกับเรื่องน้ำประกันเกี่ยวกับทางเรื่องของน้ำเหมือนน้ำกับโคลนจะหนักกว่าใช่ค่ะเรื่องของผู้มีอิทธิพลครับหมอปลายคนในวงการช่วงต้นปีที่ผ่านมาหรือปลายปีที่แล้วเนี่ยมีหลายคนเข้าไปพัวพันกับธุรกิจหลายอย่างจนหลายๆคนระหว่างนี้ยังอยู่ในคดีความอยู่ที่จบสิ้นแล้วก็ดีหรือว่ายังไม่จบสิ้นก็ดีหลังจากนี้จะมีใครในวงการผมเอาทั้งหมดเลยกันครับหมอปลายในวงการนักแสดงผู้มีอิทธิพลนักการเมืองจะมีใครที่มีโอกาสเข้าไปในเรือนจำอีกไหมครับอยู่ดีๆมันขึ้นวงการสีส้มขายยาวงการสีส้มจะขายยาแล้วจับได้อะไรแบบนี้วงการสีส้มผมไม่แน่ใจหมอปลายจะพูดได้ไหมนะแต่ว่าวงการสีส้มเท่าที่หมอปลายเห็นในตอนนี้เป็นผู้ใหญ่ของวงการเลยไหมหรือว่าประมาณยังไงครับหมอปลายก็มีคนตามเยอะมีคนรู้จักเยอะโอ้โหนี่ต้องบอกว่าก็ถือว่าเป็นวงการที่หลายคนคาดไม่ถึงแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าจะไม่เคยมีข่าวแบบนี้อยู่แต่โดยปกติจะอยู่ในแบบที่ไม่ใช่แบบคนรู้ระดับที่รู้จักอันนี้ถือว่าเป็นก็คือรู้จักเลย
ถามว่าใหญ่มากไหม อืม ก็พบแบบว่าเขามีภรรยาด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ โอ้โห แอบหนักกันเข้าไปอีกนะฟ้าก็ไม่กล้าถามเดือนไม่กล้าถามอะไร เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเราเนาะ แต่ว่าถึงเวลาข่าวออกมาทุกคนก็รู้นะ มีเรื่องของยาเสพติดเรื่องมีภรรยาด้วย หมอปลายได้มีการพูดถึงแล้วกันครับ ดาราที่อาจจะมีโอกาสจบชีวิตตัวเองลงภายใน 3 เดือนหลังจากนี้ ซึ่งวันที่หมอปลายพูดในวันนั้นนะครับหมอปลายพูดเอาไว้ในรายการแฉวันที่ 2 เมษายน เกี่ยวกับกรณีของดาราท่านหนึ่ง อาจจะไม่ใช่ดาราอาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เลยก็ตามเนี่ยแหละครับจะจบชีวิตหลังจากนี้ 3 เดือน ค่ะ เรื่องแบบนี้มันสิ่งที่หมอปลายเห็นมันเป็นยังไงครับ คือตอนแรกไปเห็นนะไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนที่ออกมา แต่อยู่ดีๆมันมีคนออกมารับดวงมันเปลี่ยน มันอาจจะไม่มีเรื่องนั้นเกิดขึ้นก็ได้แต่ลักษณะที่ไปเห็นนั้นไม่ใช่คนที่ออกมาคนที่ออกมาบอกว่าออกตัวเองเนี่ยไม่ใช่เขา ไม่ใช่ อันนี้คือถือว่ามีคนออกมายอมรับมาร้อนตัวไปถือว่าเหตุการณ์เนี้ยตัดทิ้งไปเถอะมันมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงมันเหมือนมีการออกมาระบุตัวตนเองหรือเหมือนเรียกว่าร้อนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ขยับออกไปซึ่งอาจจะเปลี่ยนจากที่ปายบอกผมยาวมากก็อาจจะเป็นสาวสองผิวเข้มอะไรแบบนี้แต่ว่ามันก็เวลามันก็จะยืดออกไปที่หมอปลายแบบระบุไว้3 เดือนอาจจะเปลี่ยนแปลงไม่ใช่หลังจากไม่ใช่ช่วงเวลานี้อาจจะยืดออกไปเพราะตอนนั้นที่ทำนายคือมันยังไม่มีการที่คือเมื่อไหร่ที่มันมีการปักหมุดมันจะนับจากตรงนั้นพอหมอปลายพูดแบบนี้คนก็จะแบบว่าโอ้โหพอแบบนี้ปุ๊บทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแต่ว่ามันยังจะต้องเกิดขึ้นไหมหมอปลายเรื่องที่อาจจะมีการสูญเสียในวงการมันอาจจะเบาลงอาจจะซึมเศร้าออกมาร้องไห้หรือพูดอะไรให้แบบคนกลัวแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นหมอปลายเตือนเอาไว้ครับว่าปีนี้โลกจะหมุนเร็วความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจะเปลี่ยนแบบฉับพลันเลยหมอปลายถึงเหตุการณ์ในตะวันออกกลางแล้วก็ไต้หวันเนี่ยจะตึงเครียดอย่างหนักประเทศไทยเนี่ยจะได้รับผลกระทบอะไรไหมครับคำว่าโดนบอยคอตก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นอาจจะมีเรื่องของการที่เราไปทำอะไรที่ทำให้ประเทศใหญ่ๆเขารู้สึกว่าไม่จงรักภักดีต่อเขาหรือไม่สนับสนุนเขาหรือเปล่าหรือเลือกฝั่งแล้วอยากให้ระวังตรงนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยปายมองว่ามันเกี่ยวกับการทูตของไทยนะคะถ้าระวังทั้งสองฝ่ายอะไรอย่างนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาแต่มันจะมีเรื่องของการที่ทำให้เราเข้าประเทศนั้นๆได้ยากมากๆยากอยู่แล้วยากกว่าเดิม 4-5 เท่าอะไรแบบนี้เรื่องของสงครามครับหมอปลายจะมีโอกาสเกิดสงครามเล็กๆไปจนถึงสงครามใหญ่ระดับสงครามโลกได้ไหมครับตอนนี้ที่เขาสู้กันอยู่มันก็ยังสู้กันอยู่แบบนั้นก็ยังเลื้อหลังอยู่แต่ทีนี้เนี่ยมันมีสาเหตุอื่นก็คือเรื่องปัจจัยของธรรมชาติที่มาเกิดตรงบริเวณที่ปายเคยดูไว้ว่ามันจะมีเรือแล้วมันจะมีการแบบยิงตุ้มลงน้ำแล้วน้ำระเบิดแต่ทีนี้รอบนี้ที่ปายเห็นมันไม่ใช่แล้วมันคือการระเบิดจากใต้น้ำมันชัดขึ้นมันไม่ใช่เรือแล้วไม่เห็นเรือแล้วในหน้าน้ำเดิมเป็นการระเบิดจากใต้น้ำก็จะวนกลับมาที่ภูเขาไฟแต่ทีนี้เรื่องของสงครามเกี่ยวกับเรือเอาเรือลบออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะน้อยลงเยอะแต่ว่าเรื่องของการที่ผู้นำคนหนึ่งพยายามแสดง power ของตัวเองเขาทำได้มากกว่านี้แล้วเขาจะทำมากกว่านี้อีกซึ่งทุกที่จะกระทบไปหมดแล้วถึงเวลาเขาจะไปจับมือกับประเทศที่เรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีอิทธิพลกับบ้านเราแล้วคนกลุ่มนี้อยู่ดีย้ายมาบ้านเรา3 ประเทศเนาะอเมริกาจีนรัสเซียถ้าอยู่ดีๆวันหนึ่งเราเกิดเห็นภาพเขายืนจับมือแล้วเขากอดกันถ่ายรูปด้วยกันเพราะว่าปีนี้ไปเห็นก็งงเหมือนกันนะว่าจะเลือกฝ่ายไหนมันเป็นภาพที่เหนือจินตนาการนะครับแต่อันนี้คือสิ่งที่หมอปลายเห็นเป็นภาพประมาณนี้คือถึงเวลาเขาก็เข้ากันได้เขาไม่ได้แบบมายืนอะไรกันขนาดนั้นแต่ว่าคือเห็นเขาจับมือเขากอดกันก็เลยแบบว่าแล้วเราจะทำตัวกันยังไงอย่างประเทศเพื่อนบ้านของเรากัมพูชาครับ
มีเรื่องราวของข้อพิพาทเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต ล่าสุดที่ตามเหมือนถมที่จังหวัดสุรินทร์ครับตรงนั้นเนี่ยยังอยู่ระหว่างข้อพิพาทอยู่มีการตึงกำลังทั้งสองฝ่าย เริ่มมีกระแสครับว่าอาจจะมีสงครามระหว่างสองประเทศนี้เกิดขึ้น มีโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นจริงไหมครับสงครามระหว่างประเทศเพื่อนบ้านจากที่ปายส่องดูนะเวลานี้มันมีหนึ่งคนที่ช่วยได้และมีสิทธิ์ที่ทำให้มันไม่เกิดและถอนกำลังได้คือถามว่าเป็นอะไรกันแค่นิดเดียวเองอะเหมือนแบบสร้างบ้านล้ำที่กันประมาณอะไรนะ20 เซนอะไรแบบเนี้ยคือมันจะต้องคุ้มกับการสูญเสียอะไรขนาดนั้นอยู่เป็นเพื่อนบ้านกันก็แบ่งกันใช้ที่ตรงนั้นถามว่าทำมาหากินอะไรได้ไหมก็แทบจะไม่ก็อาจจะทะเลาะกันทำไมก็คนละครึ่งแบบที่ตอนนี้ใช่ก็แบ่งได้ผลลัพธ์มาได้รายรับมาทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็แชร์กันรัฐบาลก็จบแล้วปะคิดอะไรเยอะแยะไม่รู้ เรื่องของสินทรัพย์ครับหมอปลายครั้งที่แล้วคุยกับหมอปลายเอาไว้บอกว่าให้เก็บทองลงทุนทองผ่านมา 6-7 เดือนปรากฏว่าตอนนี้ทองคำทะลุ 50,000 บาทแล้วมันมีโอกาสที่มันจะขึ้นอีกไหมครับหมอปลายหรือสุดท้ายแล้วมันก็ร่วงจริงๆช่วงเมษาเนี่ยมันลงมาหน่อยพฤษภาคมก็จะขึ้นมิถุนากรกฎาคมก็อาจจะลงอีกแล้วหลังสิงหามันก็จะขึ้นแหลกเลยขึ้นแหลกเลยมีโอกาสที่มันจะนิวไฮขึ้นไปมากกว่านี้ไหมครับหมอปลายบอกแล้วปีนี้เลข6ถึงแน่นอนโอ้โหนะมันมีเรื่องที่หลายๆคนมองว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ในบ้านเราครับหมอปลายนั่นคือคาสิโนที่ถูกกฎหมายการพนันที่ถูกต้องรัฐรับรองทุกอย่างแต่ว่าพอมันมีเรื่องมีข้อพิพาทความขัดแย้งกันมากขึ้นเนี่ยทำให้เรื่องเหล่านี้มันถูกเลื่อนออกไปมันมีโอกาสที่มันจะเป็นไปได้จริงไหมหมอปลายเป็นยังไงก็เกิดขึ้นแน่นอนหมอปลายเห็นอะไรครับว่ามันต้องเป็นเกิดขึ้นแน่นอนมันชัดเจนว่ามันมีแน่นอนใช่เพียงแต่ว่ามันจะเป็นที่เรารู้กันหรือเปล่าหรือเปิดชัดเจนหรือเปล่าว่าตอนนี้เปิดเรียบร้อยแล้วนะมันอาจจะเป็นคอมมูนิตี้ที่ให้ต่างชาติใช้ก่อนแล้วถึงเวลาก็สวมแทนที่หรือตั้งชื่อประกาศชัดเจนอะไรแบบนี้เพราะปายมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้เริ่มจากศูนย์ณเวลานี้นะมีการเตรียมไว้หมดแล้วเพียงแต่รอเวลาที่มันสมควรเท่านั้นเองใช่เรื่องของมนุษย์ต่างดาวครับหมอปลายตอนนี้เริ่มเป็นกระแสกันมากขึ้นเริ่มมีการพบเห็นกันเยอะบ่อยครั้งขึ้นจากในอดีตที่เราไม่ยอมรับเรื่องแบบนี้เลยมองว่ามันไร้สาระสำหรับหมอปลายมองเห็นไหมครับว่าท่านยมท่านได้บอกไหมครับว่าสิ่งมีชีวิตนอกโลกเนี่ยมีอยู่จริงคือปายเชื่อมานานแหละน่าจะเคยเห็นที่ปายโพสต์รูปตอนที่ปายเป็นพระก็คือถ่ายติดแล้วก็เป็นตัวเป็นทรงเลยแล้วหลังจากนั้นก็คือมันมีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้ตัวปายเนี่ยเชื่อ 100% ว่ามีแน่นอนเขาจะมาสื่อสารกับเรามากขึ้นไหมหมอปลายอยู่แล้วค่ะแต่เขาก็เลือกคนที่สื่อสารยังผ่านตัวบุคคลอยู่ก็ยังต้องผ่านตัวบุคคลผ่านสื่อแต่เขาก็เลือกพื้นที่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ลงในเมืองหลวงหรอกมันก็จะเป็นแค่คนบางกลุ่มที่ได้เห็นหรือไปอยู่ในช่วงสภาวะที่ฟ้ามันเปิดจริงๆถึงได้เห็นอะไรอย่างนี้ก็อย่างที่เขากะลานะครับหมอปลายตรงนั้นเป็นจุดเชื่อมต่อประตูมิติอะไรกันจริงไหมครับปายไม่เคยไปแต่ว่าเท่าที่ปายเคยคุยกับคนที่ไปที่นั่นประมาณเกือบ10 คนไปสื่อกับคนพวกนั้นได้ว่าเขาก็ไม่ใช่คนปกติคนที่เห็นนะคนที่รับสารได้ก็ไม่ใช่กลุ่มคนที่แบบปกติอย่างเราคือเขาคือคนเป็นคนเลยอะมีชื่อเสียงด้วยคนไทยก็รู้จักแล้วก็มีผลงานดีๆด้วยแต่ข้างในเขาอะเขาเหมือนเราอย่างเงี้ยเหมือนเรามีองค์คนมีองค์แฝงองค์พระศิวะองค์นี้แต่นี่เขาจะเป็นอีกสปีชีส์หนึ่งที่เราไม่รู้จักอาจจะร่างกายเขาเป็นคนละสีแต่ก็อยู่ภายใน
ตัวของคนคนนั้นอะไรอย่าง ก็อย่าง เงี้ย ที่หมอ ค่ะ ปลายบอกว่าเขาเลือกบุคคลที่จะสื่อสารด้วย ใช่ หลายๆคนก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยโอ้โหดวงประเทศก็ไม่ค่อยดีดวงเราก็อาจจะไม่ดีด้วยเนี่ยมันมีวิธีการที่เราจะเสริมดวงอะไรไหมหรือมีลางบอกเหตุอะไรไหมครับหมอปลายที่ระบุว่าดวงเราตกแล้วต้องหาอะไรบางอย่างมาให้กับตัวเราแล้ว จริงๆเรื่องดวงขึ้นดวงตกนะโดยส่วนตัวของปายอะปายจะไม่ค่อยอยากให้ใครคิดว่าฉันดวงดีเพราะเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าดวงดีมันคือความประมาท ครับ แต่ถ้าเราอยู่ว่าเฮ้ยช่วงนี้เราดวงตกเราจะระวังมากกว่าเดิม แต่ว่าคำว่าดวงตกมันทำให้ใจเสีย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีวิธีในการระวังตลอดเวลา ครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้คำว่าเราดวงตก อย่างเช่น ปีนี้เราปีชง ปีชง คนจีนให้ทำยังไง ให้ใส่ได้ายแดงให้แก้ให้ทำพิธีคนจีนใส่แม้แต่ทั้งกางเกงในแดงถุงเท้าแดง ครับ แล้วใส่ตลอดทั้งปีนะคะ คนปีชงอ่ะทีนี้เนี่ยเรื่องของพระเครื่อง เรื่องของกันเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็เลยมาพึ่งกับเรื่องตรงนั้นค่อนข้างเยอะ แต่เราจะพกวัดมาอยู่ในกระเป๋าเราก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเราจะเอาพระเครื่องที่เขาบอกโอ้โหเบญจภาคีฉันจะไปหาที่ไหนเงินก็ไม่มี เราก็ต้องเลือกองค์ที่ถูกต้องกับตัวเรา หรือไม่ก็ท่านสามารถคุ้มครองได้ตามกรณีไปท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็จะดูในเรื่องของป้องกันภัยการเดินทางคุณก็รู้เลยว่าอาชีพคุณเนี่ยคือเดินทางบ่อยขับรถเยอะก็ไหว้ท้าวเวสสุวรรณพูดถึงท้าวเวสสุวรรณผมเดินทางไปหลายที่หลายจังหวัดมักจะเห็นรูปลักษณ์ท่านที่ไม่เหมือนกันเลยแต่ละที่บางที่ก็เป็นสีแดงสีดำบางที่ก็เป็นสีอื่นหรือมาในรูปกายที่แบบเราไม่คุ้นเลยอย่างนี้เราต้องไหว้แบบไหนหมอปลายจริงๆท่านเป็นแบบไหนกันแน่ครับเอาอย่างนี้ก่อนว่าคนที่สื่อเราสร้างจินตนาการล้ำไปท่านก็ไม่ลงเบิกเนตรก็ไม่ขึ้นอันเนี้ยเราก็คือดูตามพื้นฐานของความเป็นจริงก่อนอยู่ดีเจอท้าวเวสสีชมพูเนี่ยไม่ใช่ปะอันนี้ก็ไม่ต้องไหว้นะคะอย่างแรกอย่างที่สองตระกูลของยักษ์เขาแบ่งสีแต่ตระกูลของท้าวเวสเนี่ยจะมีแค่ไม่กี่สีคือสีทองแล้วก็สีแดงนะคะแค่2 สีเท่านั้นส่วนสีดำจะเป็นกึ่งท้าวเวสกับท่านยมที่เหมือนกับเป็นแบบปราบวิญญาณกันผีจะเน้นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอท้าวเวสก็คือ3 สีนี้สีทองสีแดงสีดำสีเขียวไม่ใช่เพราะฉะนั้นก็เลือกให้ถูกเวลาไปตามสถานที่ต่างๆเราคิดแค่ว่าเฮ้ยท่านยังไม่รู้สีขององค์ที่ถูกต้องเราจะเบิกอะไรเข้ามาให้เราไหว้เนี่ยพอคนดวงตกหมอปลายบางทีก็รู้สึกแบบเจออะไรก็ไหว้อย่างที่หมอปลายบอกว่าท้าวเวสสุวรรณก็ให้เลือกสีให้มันถูกต้องแต่บางคนก็ไม่รู้อีกครับว่าถ้านอกจากท้าวเวสสุวรรณแล้วเนี่ยบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไปไหว้เนี่ยด้วยความไม่รู้บางทีก็ไม่ใช่เทพบางทีก็อาจจะเป็นผีหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้เราจะรู้ได้ยังไงว่านั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนั้นครับใช้สติก่อนถามตัวเองก่อนว่าสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างแรกคือพระพุทธรูปพระพุทธรูปคือรูปลักษณ์หน้าตาเหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ถ้าเป็นรูปหมูรูปน้องหมามันก็ไม่ใช่อยู่ดีๆเป็นน้องฮิปโปเล่ามาไหว้ก็ไม่ใช่อันนี้คือมันผิดส่วนละอย่างแรกอย่างที่2คือกุมารกุมารเนี่ยมีทั้งกุมารเทพกับกุมารผีแต่อย่างแรกแล้วคืออนุมานไว้ว่าเขาก็ไม่ใช่พระการไหว้การเคารพก็ต้องถูกลองลงมาหรือต้องคิดให้ดีกว่าแล้วก็ของที่อยู่ในน้ำมันที่แช่น้ำมันทั้งหลายแหล่เนี่ยไม่ใช่พระหมดเลยก็คือต้องระวังว่าแล้วน้ำมันนั้นมันคือน้ำมันอะไรแล้วก็อีกแบบหนึ่งต้นไม้แม่ตะเคียนคนที่เคยมีชื่อเสียงแล้วเสียชีวิตตรงนี้ก็ไม่ใช่เทพไม่ใช่พระก็อยู่ในหมวดของผีพอดีแล้วก็ของที่เป็นกายสีดำปีตาแดงสังเกตว่ามารจะสีแดงตาแดงก็หลีกเลี่ยงจริงๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะแค่มองแล้วเรากลัวหรือเปล่าเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกต้องเราเห็นแล้วเราจะสบายใจเราเห็นแล้วเรารู้สึกอบอุ่นอยากเข้าไปหาอยากเข้าไปไหว้แต่เมื่อไหร่ที่เราเห็นแล้วแบบ
ถ้าเรารู้สึกไม่ดีเนี่ยมัน ไม่ ก็ โอเคถอยก็อย่าไหว้ใช่ค่ะ ก็จริงๆ เราก็น่าจะสังเกตได้ด้วยตัวเองนั่นแหละว่าอะไรมันควรบูชาควรไหว้ใช่ค่ะพูดแบบนี้หมอปลายบางคนจะเดินทางไปไหว้อะไรที่มันศักดิ์สิทธิ์มากๆบางทีมันก็อยู่ไกลหมอปลายเรามีอะไรที่บางทีเราพกไปกับตัวได้ไหมเราโดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปไหนแต่มีสิ่งที่ดีสิ่งที่ป้องกันไว้กับตัวก็เหมือนเราใส่ผ้าเครื่องก็ห้อยกันเต็มคอเลยแต่พอจะแต่งตัวสวยทีผู้หญิงเนี่ยโหไปกุ้มใจมากเลยเต็มคอไปหมดมันก็ต้องมีวิธีอื่นช่วยไปก็เลยคิดค้นนี่เลยค่ะผ้าโกยดวงไม่เชิงคิดค้นหรอกมันก็จะเป็นเหมือนกับจะพูดว่าเป็นผ้าที่ปายใช้สารพัดประโยชน์ในการป้องกันแล้วก็เสริมดวงทุกอย่างนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยก่อนที่ปายจะได้แบบมานะคะก็คือปายไปนั่งสมาธิอยู่ที่ประเทศจีนแล้วท่านก็บอกว่าให้เอากระดาษปากกามาแล้วก็วาดอันนี้คือปายวาดเองมันก็เลยแบบเป็นตาที่อย่างนี้ไม่ค่อยเท่ากันนี่หมอปายวาดเองหมดเลยปายวาดเองแล้วก็ระบายสีก็กว่าจะทำเสร็จก็ใช้เวลาเกือบเป็นปีอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยที่มาบอกว่าคล้ายกับพระเครื่องยังไงครับหมอปลายมันมีความพิเศษก็คือเรื่องของการป้องกันนะคะอย่างแรกเลยก็คือนี่ตรงนี้คือดวงตาท่านยมดวงตาท่านยมลักษณะแบบนี้จริงๆท่านใช้อยู่ในประตูคลังสมบัติของท่านดวงตานี้อยู่ที่ประตูคลังสมบัติใช่เวลาจะเปิดแบบท่านยมก็รวยนะตรงนี้แล้วก็ดอกบัวนะคะดอกบัวเนี่ยจริงๆเป็นสัญลักษณ์ของการบูชาการบูชาทั้งเทพศาสนาฮินดูส่วนใหญ่ก็ใช้ดอกบัวพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมก็ดอกบัวแล้วก็มีพระพุทธเจ้าเราก็ดอกบัวนะคะส่วนใหญ่คือทุกศาสนาจะมีดอกบัวเป็นสัญลักษณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราบอกได้เลยว่าเราได้ทุกศาสนาแหละอย่างที่สองนะคะส่วนใหญ่คนโดนลมเพลลมพัดจากวันข้างแรมมากกว่าข้างขึ้นไม่ค่อยมีอะไรกันตรงนี้สีเนี่ยมันจะมีความหมองแล้วก็มีความสว่างก็คือข้างขึ้นข้างแรมที่เป็นดวงจันทร์เต็มดวงแล้วก็พระจันทร์เสี้ยวนะคะต่อมาวงรอบนอกก็จะมีวันเกิดนะคะวันจันทร์อังคารสีเกิดแล้วก็ราศีแล้วก็ปีนักษัตริย์ของแต่ละคนต้องใช้คำนี้คือปายเป็นเจ้าของผ้าผืนนี้ปายสวดมนต์เขาก็จะล็อกวันเกิดของเราไว้ที่ผ้าเลยเพราะฉะนั้นอยู่ดีปายใช้แล้วพี่มาขอใช้มันก็จะกลายเป็นพลังคนละแบบมันก็จะไม่ได้ที่สำคัญที่สุดตรงขอบก็คือตรงนี้เลยนะคะที่เป็นดวงตาเรียกว่าเท้าจตุโลกบาลหรือสัญลักษณ์ลับของเท้าจตุโลกบาลก็ได้ตรงเนี้ยไปไม่ค่อยได้อยากให้ใครใช้เท่าไหร่แล้วก็มันไม่มีคนรู้หรอกเพราะมันเป็นเรื่องลับๆแต่พอไปลองเอามาทดลองกับตัวเองว่าเราไปทิศนี้เราใช้สัญลักษณ์นี้เราปลอดภัยแล้วเราแบบไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเฮ้ยอยู่ห้ามไปทิศใต้นะดวงอยู่ทิศใต้ไม่ดีเราก็ไม่เป็นอะไรเพราะเราป้องกันทั้งหมดทุกทิศทุกทางทั้งหมดเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของสีมันไม่ต้องกังวลว่าคุณเป็นกาลกินีสีไหนเรามีครบแล้วเสริมให้หมดนี่คือครบหมดเลยใช่ค่ะแล้วก็ไม่ต้องคิดมากเลยออกไปข้างนอกไม่ต้องใส่ผ้าเครื่องนี่ไปพกแค่ผ้าแค่นี้เลยใช่ค่ะไปพกแค่ผ้าง่ายๆแค่นี้เลยคือไปเดินทางบ่อยแล้วก็พักหลังไปชอบไม่ใช่ชอบหรอกต้องไปนอนโรงแรมที่ทั้งตึกมีอยู่ห้องเดียวมีคนพักอยู่คนเดียวเพราะว่าเขากำลังจะเจ๊งเขาก็ให้เราไปทำพิธีทีนี้มันรู้สึกว่าในห้องเราไม่ได้อยู่คนเดียวรู้สึกว่าเตียงมันยวบนะคะก็เลยวันนั้นก็ตื่นขึ้นมาเฮ้ยลืมเอาผ้ามาคลุมก็มาคลุมที่หมอนก็เลยคลุมที่หมอนที่เรานอนนะใช่ค่ะแล้วก็นอนปกติก็คือก็คืนนั้นหลับสบายไม่โดนแล้วเขาก็ไม่มาอยู่แถวเตียงอีกเลยคือการที่เราเอาพระมาวางไว้ที่ข้างเตียงบางทีอาจจะไกลเกินไปถ้าเขาเสียชีวิตตรงเตียงนึกออกไหมแค่ข้างเตียงนะแต่เขาตายบนเตียงเขาตายที่อยู่ตรงนี้แต่พระอยู่นู่นอยู่นี้พระอยู่ข้างนี้เอาเขาตรงเราพอดีแต่เนี้ยคือหมอนที่เรานอนแต่ปะนี่คือคุมไปจะใช้คุมแบบนี้เลยหมอปลายพูดเรื่องการที่แบบเอาไปไหนก็ได้พกพาค่อนข้างสะดวกอย่างนี้คนที่นำไปเนี่ยเขาต้องบูชาหรือมันเป็นของขลังอะไรไหมหมอปลายต้องเอามานั่งสวดมนต์จุดธูปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเลยนะคะมันมีคาถาให้ง่ายๆนะคะถ้าใครบูชาไปก็คือในกล่องมันก็จะมีคาถาให้อยู่แล้วใช้แค่คำว่าศรัทธาณมหาพรศรัทธาณมหาพรศรัทธาณมหาพร3 ครั้งหรือจะ9 ครั้ง
ก็ได้เพื่อความเจริญรุ่งเรือง หรือถ้าไว้ใช้กันผี สวดคาถาท่านยมคาถาปะโตเมตังก็คือเป็นปาทำการ์ดเขียนไว้ให้เรียบร้อยมีบอกเลยใช่ค่ะคุณแค่หยิบการ์ดนั้นขึ้นมาแล้วก็สวดตามจำนวนหรือถ้ากลัวผีก็สวดไปเรื่อยๆอย่างนี้ต้องท่องทุกวันไหมหมอปลายก็เป็นการบูชาหรือเป็นการเสริมพลังให้กับผ้าของคุณให้แบบคุ้มครองคุณได้ดีขึ้นโอ้โหก็เรียกว่าเลือกใช้ตามสถานการณ์ได้นะถ้ากลัวผีก็บทท่านยมเลยใช่ถ้าชีวิตประจำวันก็อย่างที่หมอปลายบอกก็สวดไปผ่านการปลุกเสกทุกล็อตค่ะแล้วก็ทุกกล่องด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยไปก็ขอพรทั้งท่านยมพระศิวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญเลยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์นะคะเราต้องขอทุกทิศเท้าจตุโลกบาลพญานาคอะไรก็คือขอพลังของท่านทั้งหมดเพื่อจะปลุกเสกผ้าผืนนี้ให้ขลังที่สุดเท่าที่จะทำได้อยากได้ผ้าผืนนี้ต้องทำยังไงครับหมอปลายสำหรับคนที่สนใจนะคะในรายการนี้เท่านั้นนะเพราะว่าปกติแล้วคือ 5,999 บาทนะคะใครที่ดูรายการนี้นะคะจ่ายแค่ 2,999 บาทเท่านั้นนะคะลดเกินครึ่งเลย1คนต่อ1ผืน1ดวงเท่านั้นห้ามดวงคนอื่นมาร่วมด้วยนะคะใครสนใจนะคะสามารถกดรับสิทธิ์ได้นะคะก็คือหยิบโทรศัพท์ของคุณขึ้นมานะคะกดนะคะดอกจันค่ะ764ดอกจัน79แล้วก็4เหลี่ยมนะคะแล้วก็กดโทรออกนะคะหลังจากนั้นนะคะรอรับสายจากระบบอัตโนมัติซึ่งเป็นเสียงของปลายเองนะคะให้คุณบอกชื่อนะคะแล้วก็ที่อยู่ที่สำคัญเบอร์โทรด้วยนะคะต้องเอาให้แบบชัดๆเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะส่งไปให้คุณถึงบ้านนะคะแล้วก็มีการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะหรือถ้าใครนะคะสนใจที่จะสอบถามว่ามีข้อห้ามอะไรมีข้อควรระวังอะไรบ้างนะคะสามารถติดต่อได้ทาง LINE นะคะ@ค่ะ YAN 79จริงๆบางคนเขาจะอยากมูอยากอะไรแบบนี้บางคนก็ยังเขินๆอยู่หมอปลายแต่เท่าที่ผมดูเนี่ยคือผ้าผืนนี้มันดูเป็นทางออกแฟชั่นจริงๆเนื้อผ้าเนี่ยถ้าผมจับก็คือแบบผ้าดีแล้วก็รูปลักษณ์อะไรต่างๆสีสันมันดูแฟชั่นมากมันจะดูไม่ค่อยเขินสักเท่าไหร่ในการใช้ออกไปข้างนอกบางทีคนไม่รู้ด้วยว่าเรามูหนักสักขนาดนี้จริงๆถ้าไม่รู้ความหมายว่าสัญลักษณ์ต่างๆคืออะไรเนี่ยก็ดูเป็นแฟชั่นมากๆแต่จริงๆแล้วแบบแฝงไว้ซึ่งโอ้โหเยอะแยะมากจริงๆแน่นอัดแน่นจริงๆแน่นมากนะคะซึ่งแต่ละที่เนี่ยมีโอกาสที่บางอย่างมันแฝงเข้ามาได้อาจจะเจอสิ่งที่ไม่ดีมีผ้าไว้ก็คุ้มครองดูแลตัวเองต้องบอกว่าวันนี้รายการเรื่องนี้ต้องรู้น่าจะได้ทราบทุกอย่างให้ทุกคนตระหนักและเตรียมตัวไว้แล้วกันครับหมอปลายจะเกิดขึ้นหรือไม่นั้นก็ให้อนาคตเดินทางมาถึงวันนี้เรื่องนี้ต้องรู้ขอบคุณหมอปลายมากขอบคุณค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องตามรอยสตูดิโอนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับนอกจากรายการเรื่องนี้ต้องรู้แล้วเรายังมีรายการดีๆอื่นๆให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับเน้นย้ำครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดรายการดีๆเหล่านี้ครับ